ครับสนิทโจทย์ชาแนลครับร้าน10 บาทพร้อมยำเลยค่ะ เจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับเจ๊เดือนทะเลเดือดระเบิดแล้วที่สาขาตะวันนานะฮะโอ้โหนี่ครับยำกันใหญ่เลยฮะ3 คนนะขมักเขม้นยำกันใหญ่เลยตอนนี้นะฮะโอ้โหนี่ครับทะเลเดือดนะฮะอันนี้หมดไปกี่รอบแล้วเนี่ยหมดชุดที่ 2แล้วชุดที่ 2แล้วนะนี่ครับดูคนยำเมื่อก่อนเฮ้ยคนยำถ้าเปิดหน้าน่าจะหล่อนะ หล่อมากครับผมหล่อมาก หล่อมากเลยนะ ไม่อยากเปิดเดี๋ยวสาวกรี๊ด เดี๋ยวสาวกรี๊ดใช่ไหมทำไมถึงกรี๊ดเหยียบตีนเขา ผมก่อนหน้าผมถึงสาวกรี๊ดเลย สาวกรี๊ดนะเหรอลองวีดหน่อยนะ ใช่ครับ นี่ครับโอ้พ่อค้าไม่ธรรมดาเหยียบเท้าใช่ไหมโอ้โหเอ้ย เอาร้านน้องกันนะ นี่เปิดได้กี่วันแล้วน้อง 3 อาทิตย์แล้วค่ะ 3 อาทิตย์แล้วนะเป็นน้องใหม่ในละแวกตะวันนานะฮะบางกะปินะแถวนี้นะแต่ว่ารสชาติดูการยำแล้วนะฮะไม่ธรรมดาเลยนะนี่ครับวันนี้มีอะไรบ้างฮะมีปูม้านะฮะมีโพดองมีกุ้งสดดองนะฮะแล้วก็มีกั้งดองนะนี่ครับแฟนคลับเพียบเลยนะวันนี้นะมาเยอะนะแฟนคลับคนยำป่ะไม่รู้นะ ใช่ครับแฟนผมหมด แฟน ใช่แล้วแฟนผมหมดเลย แฟนคลับหมดเลยนะทั้งตลาดตะวันนานะแฟนคลับทั้งนั้นเลยนะฮะ ขับหรือว่าขับ แฟนคลับ ได้นะคะชุดละ50ค่ะ ชุดละ50 บาท50 บาทหมดเลยเหรอ ค่ะ อันนี้ก็50 50อันนู้นก็50เป็นน้ำยำอะไร อ๋อ อย่างละ50 บาท อย่าง ต้มไป2 อย่าง ว้าวอ๋อ อย่างละ50อย่าง อย่างละ50 บาทอันนี้ธิดาอะไรธิดาอะไรเนี่ยธิดาอะไร กันกล้วยครับ ธิดากันกล้วยธิดาช้างเหรอไม่เปิดอดีตใช่ไหมอดีตใช่ไหมไม่เปิดหน้าเปิดตากันเลยไม่เห็นความสวยความงามกันเลยทำไมกลัวหูอูหั่นเหรอ สวยดีค่ะปลาร้า สวยข้างในนี่สูตรปลาร้าสูตรปลาร้า กินปลาร้าหล่อเหมือนผมเลย ปลาร้าปลาร้า ในกล่องนี้ นี่ยั่วๆจ้า50 บาท50 บาทยั่วๆจ้านี่อันนี้หมดแล้วมีเติมไหมครับ หมดแล้วครับหมดรอบนี้คือหมดเลยรอบที่2ค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะฮะรอบที่ 2ถ้าเกิดจะกินจะทานมาแต่วันนิดนึงเนาะร้านเปิดกี่โมงครับ ประมาณ5 โมงเย็นค่ะ 5 โมงเย็นนะสตาร์ทอัพ5 โมงเย็นนะเป็นต้นไป เช้าๆเลยก็4 ทุ่มก็ปิดแล้วครับ อ๋อแถวนี้4 ทุ่มก็ปิดเร็วนะอ๋ออย่างช้าก็4 ทุ่มนะ คือนั่งคุยกันแล้วค่ะ ช้าๆจะเจอเขาร้านเหล้าด้านนู้นนะครับ หลังเลยหลังไม่นะฮะเจอกันร้านเหล้าเลยครับ เนาะใช่ นี่ได้ทุกคนได้ทุกคนนะได้ทุกคนได้ทุกคนนี่หอยนางรม น้องมพี่คุณนะ หอยนางรมยั่วๆจ้าอันนี้ไม่ใช่ว่าจะสั่งแค่50 บาทนะจะสั่ง100 150 200ได้นะตามกำลัง รวมกันก็ได้ รวมกันก็ได้ผสมกันได้นะ ตามกำลังทรัพย์ของท่านอ๋อแต่เริ่มต้นที่50 บาทนะแนะนำชื่อหน่อยคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออุบครับ น้องอุ๋มนะ อุบ น้องอุบ อุบ อุบดิฉันว่าโดนทุบแล้วอุบอย่างเงี้ยเหรอ อะไรประมาณนั้น แล้วน่าชื่ออะไร แอมค่ะ น้องแอมแล้วอีกคนนึงชื่ออะไร มินค่ะ น้องมิ้นนะจำเอานะผมความจำไม่ค่อยแม่นนะจำเอานะครับใครชื่ออะไรบ้างนะ ช่องเลยนะคะ ชอบพี่โจไง อ๋อพี่โจ พี่โจคุณพี่โจทราเวล พี่โจเพิ่งกลับมาจาก ไข่แดง ประจวบเหรอ ใช่ ใช่พี่โจเป็นประจวบ เพิ่มเป็นลูก กำลังจะมาหาสปอนเซอร์แถวนี้อยู่เนี่ยค่าน้ำมันรถกลับเนี่ย คอนเสิร์ตไปแล้วก็เพิ่มไข่แดงเป็น นี่ครับ จ้างของ นี่ แล้วกุ้งเนาะ ไข่แดงรู้สึกว่าฟองละ10 บาทนะไข่แดงฟองละ10 บาทนะครับ น้ำยำซีฟู้ดหรือปลา แล้วก็อันนี้50อันนี้ก็50นะแน่ผมชอบพ่อค้ามากพ่อค้านี่ถ้าเปิดหน้ากาดนี่กรี๊ดเขาบอกนะอันนี้เป็นสูตรซีฟู้ดนะครับ อนามัยค่ะการยำก่อนอนามัยก่อนส่วน สวยไว้ทีหลังนะอันนี้ใส่ถุงมือเรียบร้อยนี่คนนั้นใส่2 อันเลยปกติเขาไม่ได้ยำนะเนี่ยปกติทำอาชีพอะไรฮะเดินแบบ นี่ฮะโอ้กัง หมดนะคะ ปกติเป็นคนรับงานใช่ไหม โอ้โหนี่เข้าเนื้อแล้วนะ มีการเขย่าด้วยโอ้โหเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะนี่ครับเป็นชายที่ตะวันนาสาขาตะวันนานะนี่เลยนะฮะไปดูนี่ระเบิดจะ40 สาขาแล้วทั่วกรุงนะฮะตอนนี้กำลังดังมากในโลกโซเชียลนะฮะนี่ครับสนใจแฟรนไชส์ฮะเบอร์นี้เลยนะฮะสนใจแฟรนไชส์นะ0863522869นะฮะ
ติดต่อเข้าไปได้เลยนะฮะแล้วถ้าใครบอกมาจากช่องซุนิโจทราเวลนะฮะช่องพี่โจนะฮะมีส่วนลดค่าแฟรนไชส์ด้วยนะครับเดี๋ยวลดแฟรนไชส์ให้เลยนะติดต่อเข้ามาได้นะฮะนี่ครับนี่เลยลดได้จริงๆนะขอส่วนลดได้นะแฟรนไชส์นะปกติเขา 29,900 นะฮะรู้สึกนะเนี่ยมีเมนูหลักๆคือกุ้งแช่น้ำปลาปูม้าดองแล้วก็กั้งดอง ปลาร้าหรือซีฟู้ด หอยนางรมนะนี่ ซีฟู้ดค่ะ ใส่โฟม ได้ค่ะขอโทษทีนะคะ พ่อค้าแม่ค้าพูดจาดีนะฮะว่าจีไพเราะนะฮะหน้าไม่งอร้อไม่นานนะครับร้านนี้ ใส่ไหมคะ หน้าไม่งอร้อไม่นานนะถ้าขายไม่ได้นั่งงอไหม ขา ถ้าขายไม่ได้นั่งงอไหม ไม่งอค่ะก็เรียกลูกค้า สั่ง เหมือน ได้ เดิม นะ อ๋อ คะ ก็ไม่งอดีเชิญเลยครับน้องเชิญเลยครับด้านนี้นะ สั่งได้นะคะ50 บาทพร้อมยำเลยจ้า 50 บาทพร้อมยำขายกันตรงประตูห้างกันตรงนี้เลยใครจะมาห้างก็โดนดักตรงนี้ก่อนเลยนะฮะยำทะเลดองนะฮะ เจ้าที่ที่นี่จังเลย จะเป็นเจ้าที่นะเจ๊เดือนทะเลเดือดสาขาตะวันนานะฮะเบอร์โทรฝากเบอร์โทรร้านนะเบอร์อะไร เบอร์ร้านค่ะ เบอร์โทรร้านเบอร์อะไร เบอร์แม่เบอร์อะไร เบอร์โทรเร็ว เบอร์ร้าน จำไม่ได้อีกแล้ว จำได้ไหมคะ จำได้ไหมจำไม่ได้เหมือนกันโอ้หลายสาขาที่ผมถามแล้วจำเบอร์โทรตัวเองไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวเชิญนะครับ50 บาทครับ 080ค่ะ 080พูดเลย 553ค่ะ 553 9956 ค่ะ 9956โอ้โหนี่ครับเสียงแหบเสน่ห์นะฮะโอ้โหมีเบอร์โทรนะทางร้านนะทางร้านมีแอปอะไรนะ Grab พวกอะไรฟู้ดอะไรนะแพนด้ามีไหมมีนะสามารถสั่งได้ ค่ะ ครั ได้ บ ค่ะสั่งได้เลยค่ะ เข้าไปในแอปนะ แล้วก็ ในแอปก็ปักหมุดที่ตลาดตะวันนาได้ เอา เล ตัง ย ค์นะคะ ปักหมุดตลาดตะวันนา ปักหมุดตลาดตะวันนาก็ถ้าให้คนขับแก๊ปอะเดินมาซื้อได้เลยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะประมวล เอาเลย ค่า ค ใช้ รับ จ่ายเอง นี่ครับแม่ผมชอบสไตล์การทำงานร้านนี้นะ3 คนนะ3 คนนี่นายเป็นหุ้นส่วนกันนะหุ้นส่วนกันนะฮะ ลูกน้องเหมือนกัน อ๋อเป็นลูกน้องเหมือนกัน ยังอุตส่าห์ได้ยินนะโอ้โหไม่เชื่อหรอกครับว่าเป็นลูกน้องนะนี่ ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ครับถ่อมตัวด้วยนะฮะ น้องมาแล้วนะ เปิดหน้าแล้วไหมเปิดหน้าแล้วเว้ย เฮ้ยหล่อจริงด้วยหล่อจริงด้วยทำไมกลัว มาหลายรายการนะไม่มีรายการไหนที่ผมเปิดหน้าเลย เปิดรายการนี้เราต้องเปิดรายการนี้เราต้องเปิดเลยร้านนี้รายการเนี้ย เปิดเพราะว่ายอดซับพี่โตเยอะไหมคะ เออเปิดเลยเร็วๆให้คนเห็นความหล่อหน่อย สวัสดีครับเลือกได้เลยนะครับเจเดือนทะเลเดือดสาขาตะวันนาครับ ถ้าเอาน้ำยำว่ายำแยกเอาแยกน้ำยำเนาะ แยกน้ำยำได้ น้ำยำซีฟู้ดปลาร้าครับ ทำไมเสียงแหบเสน่ห์เหรอหรือว่าตะโกนเยอะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะครับ50 บาทก็ทานได้นะร้านนี้นะครับแล้วก็ร้านเจเดือนทะเลเดือดทุกสาขาเริ่มต้นที่50 บาทนะสามารถเข้าถึงได้กับทุกเพศทุกวัยนะครับนิสิตนักศึกษาไม่มีเงินงบน้อยทานได้เลยร้านนี้นะครับเดินเข้ามาเลยนะฮะถ้าเจอป้ายเจเดือนทะเลเดือดนะนี่ครับดูป้ายนี้การันตีความแซ่บนะฮะนี่กุ้งแช่น้ำปลาปูม้าดองกั้งดองหอยนางรมนะฮะ50 บาทนะโอ้โหแฟรนไชส์เข้าไปดูได้ใครอยากรู้ว่าเจเดือนทะเลเดือดมีกี่สาขาในกรุงเทพตอนนี้จะ40แล้วนะฮะสาขานะครับกรุงเทพปริมณฑลกรุงเทพนะแล้วก็เจเดือนทะเลเดือดใน Facebook นะฮะเป็นแฟนเพจของทางร้านนะฮะนี่ฮะเป็นเพจเลยนะเบอร์โทรด้านนี้เลยนะฮะ086-352-2869นะแล้วก็ร้านนี้ครับขายกันทุกวันนะมีวันหยุดยังขายทุกวัน ขายทุกวันค่ะ ช่วงนี้ขายทุกวันนะ เนื่องจากว่าเรางกนะฮะ เราอยากได้เงินนะเราก็ขายทุกวันนะนี่ครับ ซีฟู้ด1ปลาร้า1นะจ๊ะ นี่แม่ผมชอบธรรมะทำแมงเหลือเกินนะร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะเห็นตัวเล็กๆงี้นะ ผิวไหว ผิวไหวใช่ไหม เนื้อใส่น้ำ เล็กแต่แรงดีค่ะ อ๋อตัวเล็กแต่แรงดีไม่มีตกรับอะไรครับหมดแล้วหมดเลยนะ ยูทูบเบอร์ต้องพี่โจยืนหนึ่งยูทูบเบอร์ต้องพี่โจ ประมาณ2ชุดจ้ะ2ชุดนะ อ๋อใช่ยืนพี่ก็ยืนคน ยืนอยู่คนเดียวไม่มีใครดูเลย พี่โจว่าไงไม่ดู ดูยอดติดดู
ก็ติดตาม อ๋อ ตามนะ ที่เขาเป็นเม้นด่าวันนั้นนะสิ ติดตามตลอด ปีที่แล้วเอาไป อ๋อด่าเมื่อ3 ปีแล้วเดี๋ยวนี้เลิกด่าแล้วนะ ด่าแล้ว เลิกด่ากันแล้วนะครับ อันนี้ที่จะเอาไปใส่ยำหรือว่าจะเอาเป็นยำเลย เชิญนะครับเนี่ยหมดแล้วหมดเลยนะเจ๊เดือนทะเลเดือดสาขาตะวันนานะครับ50 บาทนะครับ50 บาทยำได้ให้ด้วยนะ 160 บาทจ้ะ นี่ลูกค้าเยอะมากนะครับสาขาตะวันนานะโอ้โหนี่ครับเจ๊เดือนทะเลเดือดสาขาตะวันนานะครับสุดยอดนะขายกันทุกวันนะช่วงนี้นะพบกับ3 หนุ่ม 3 สาวนะ3 หนุ่ม 3 สาวตรงนี้เลยนะ ยังไงเนี่ย3 หนุ่ม 3 สาว ก็กี่หนุ่มไม่รู้ 1 หนุ่ม 2 สาวนะครับ ตรงนี้นะ ก็กระยุ้มกระยิมนะ50 บาทนะฮะก็คือแบบนะ ก็คือเราเริ่มต้นที่ราคานี้นะฮะได้กันแบบนี้เนาะ อันนี้คนละเจ้านะครับ ตอนนี้หากินยากแล้วนะครับสำหรับยำ50 บาทนะผมว่านะ เรียบร้อยค่ะ ผักขอแค่เราจะมะม่วงจริง อันนี้อะไรเนี่ย นี่ครับโอ้โหผู้คนนะฮะมารอกินยำเจ๊เดือนทะเลเดือดนะนี่ครับ ตอนนี้วงการยำสะเทือนนะฮะตอนนี้นะฮะสำหรับทะเลดองนะครับซีฟู้ดนะฮะกุ้งสดปูม้ากั้งนะหอยนางรมนะไข่แดงนะครับช้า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 นี่เลย อันนี้เดี๋ยวตั้งชื่อร้านใหม่แล้วชื่อว่าร้านอ้วนผอม อ้วนผอมทะเลดองนะฮะ ทะเลดองใช่ไหมครับไม่ได้ทะเลเดือดนะ อ้วนผอมทะเลเดือดนะฮะนี่ครับก็ทะเลดองด้วยแล้วก็ทะเลเดือดด้วยนะ ข้างหลังครับข้างหลังอะไรนะเอายำไปเลยดีกว่านะ แฟนคลับเยอะมากครับแฟนคลับเยอะมากนะฮะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับทางร้านนะฮะ พี่ตัวไลฟ์สดเลยเหรอคะ ไม่ได้ไลค์ ไลค์ YouTube นี่ครับโอ้โหสุดยอดยำมัดให้ดีแต่ถุงระเบิด ไอโฟนครับนี่ไง ด้านนู้นจะมีเครื่องยำนะก็จะมีแครอทมี อย่างเดียวเนาะ มะม่วงมีหัวหอม ไข่ค่ะ แล้วก็มี บาทครับแล้วก็อันนี้ของ หอมแขกนะ ยำรวมเลยไหม คนยำคนเก็บเงินคนละคนนะฮะนี่ครับ ขอบคุณนะครับ เชิญครับเจ๊เดือดทะเลเดือดนะครับ โอ้โหน้องแอบทำอะไรแอบตัดปูอยู่ตรงนี้เองฮะปูม้ากั้ง ไอ้ยกั้งโถเอ้ยตาไม่ดีแก่แล้วกั้งนะฮะเป็นกั้งดองนะดองน้ำปลานะไม่เค็มมากนะฮะสำหรับร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดนะเขาดองน้ำปลาแบบปรุงนะฮะกลมกล่อมนะใส่กับเครื่องยำแล้วก็แซ่บนะเอาใส่ถ้วยโฟมนะ ยำปูม้ามาดูยำปูม้านะครับนี่ โอ้ก็ผัดซีฟู้ด ไอที่เขาเขียวนี่คือ ขอบคุณครับ ผักชีขึ้นช่ายเนาะนี่ต้องเขย่าด้วยสวัสดีครับเชิญนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับยำทะเลเดือดนะครับ รับอะไรดีครับ เจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับ ยำละกุ้งนะคะสีฟูนะ อินเสิร์ตให้คุณโจหน่อยคนให้คุณโจดูหน่อย นี่
ยอด กุ้ง นี่ น้ำยำซีฟู้ดหนึ่ง 50 บาทได้กระมังหนึ่งโอ้โหสุดยอดแล้ว กุ้งปลาร้าหนึ่งกุ้งซีฟู้ดหนึ่ง อืม กุ้งปลาร้าหนึ่งซีฟู้ดหนึ่งนะ กุ้งปลาร้าหนึ่ง แค่นี้นะ หมดแล้วหมดเลยนะ หมดแล้วเจอกันร้านเหล้านะฮะ หมดแล้วเจอกันร้านเบียร์นะครับนี่ฮะร้านทะเลเดือดนะฮะอ้วนผอมนะ ถามจริงนี่ชื่อร้านยังเนี่ย แต่เป็นแฟรนไชส์ครับของเจเดือนนะฮะเจเรือนทะเลเดือดนะนี่ครับแซ่บทุกกันนะฮะตอนนี้เดือดแล้วกว่า40 สาขา เดือดแล้วค่ะ ทั่ว ใช่ กทมและปริมณฑลนะนี่ครับตรงนี้เดือดมากนะตรงนี้นะ คนสวยไม่มา พี่คนสวยคนไหนเอ่ย สวยคนจริงสิ เจ้าของร้านค่ะ อ๋อเจ้าของร้านนะพี่ผมสวยๆไม่มานะฮะจำกัน4 คนนะร้านนี้นะช่วยกันนะคนนี้ไม่สวยแล้วครับที่อยู่เสื้อแดงไม่สวยเลยจ้า ไม่รู้ว่าสวยไม่สวยก็บอกแล้วให้เปิดหน้ากาก แม่สวย เขากลัวอู่ฮั่นนะฮะ กุ้งปลาร้า ผมยังไม่กลัวเลย โอ้นู้นคุณลูกค้าเปล่ะครับเชิงแดงด้านนู้นนะ คนน่ากินไม่ไหวหวาน นี่อันนี้มีสูตร2 สูตรนะสูตรปลาร้ากับสูตรซีฟู้ดนะเลยเข้ามาหมดแล้วหมดเลยนะ ถ้าเกิดหมดแล้วตามไปกินที่บ้านได้นะ อันนี้แฟนขับเราว่าข้างหลังอ่ะเชิงแดงทางนู้นอะ เป็นขับ ต้องทำมาบ่อย แฟนขับใช่ไหม ขับมาบ่อย แฟนขับเยอะมาก เรามาฮะ แฟนขับเยอะมาก เดี๋ยวฝันไม่นานแล้วฝันจะออกช่องพี่โจ ฝันมานานแล้วจะออกช่องพี่ ไม่ฝันแล้ว โอเค ได้จ้ะ นี่ครับ อ้าวใกล้แล้วเร็วหมดแล้ว แต่ส่วนมากกุ้งจะหมดก่อน กุ้งยังหมดก่อนนะ ขายดีนะกุ้งนะ กุ้งปูหมดก่อนทีหลังเราเอาแต่กุ้งกับปูมาเลยทีนี้ ดักไว้ก่อนเลยละครับ คนละค่ะ นี่ดูนี่ฉ่ำไม่ฉ่ำดูก่อนโอ้โหแม่เจ้าปกติจะควงตะหลิวด้วยใช่ไหมควงทัพพีด้วย เนื้อควงหมดเลยครับ ควงหมดเลยนะ ขายกันอยู่หน้าห้างประตูห้าง ลงคืนนี้เลยใช่ไหม ตะวันนายัง ยังเหรอ ยัง เดี๋ยวดูก่อนนี่ครับตอนนี้คิวเยอะอยู่นะขอบคุณนะฮะนี่ว้าวร้านนี้ทำเร็วนะทำเร็วมากนะฮะรอไม่นานยำปูไม้50 บาทครับนี่นะนี่โอ้50 บาทเหรอ50 บาทมาทานบ่อยไหมฮะ มาบ่อยมาบ่อยแล้วเหรอโอ้เขาเปิดได้3 อาทิตย์มาบ่อยแล้วนะนี่ลูกค้า ประจำค่ะขาประจำ อ๋อขาประจำด้วยนะอยู่แถวนี้เหรอครับ มา4 ครั้งนี่ 4 ครั้งแล้ว 3-4 ครั้ง 3-4 ครั้งนี่ถือว่าโอเคนะ 3-4 ครั้งแล้วอะถือว่าใช้ได้เลยแหละแสดงว่าอร่อยแล้วก็บอกต่อนะแล้วก็มาซื้อซ้ำนะใช้ได้เลยนะฮะสำหรับเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะเดือดแล้วที่สาขาตะวันนานะฮะหน้าห้างเลยตรงประตูเข้าห้างเลยนะนี่ครับ50 บาทเชิญนะครับพี่50 บาทหมดแล้วหมดเลยนะนี่กุ้งนะครับเชิญแล้วครับทะเลดอง50 บาทครับ50 บาทนะมาดูยำหอยนางรมกันนะครับเป็นอะไรที่รอไม่นานนะเนื่องจากว่าน้ำยำเขาจะทำสำเร็จมาแล้วนะฮะแล้วก็ตักแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็ เสิร์ฟได้เลยนะใส่ถุงนะ น้ำยำซีฟู้ดหรือว่าปลาร้าดิจ๊ะ ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าครับ เอาอะไรนะ เอาเป็นซีฟู้ดหรือปลาร้าดีคะซีฟู้ดค่ะ ดูเนาะ ชุดละ 50 50 บาท บาทครับ เหมือนกันเอาหอยนางรมเป็นน้ำยำซีฟู้ดหรือปลาร้าดีคะได้ค่ะสักครู่นะคะฟองละ10 บาทค่ะ ไข่แดงพอละ10 บาทนะครับ หอยนางรมซีฟู้ด ชิ้นหนึ่งเหรอ นี่ค่ะ ชิ้นหนึ่งเนาะ ได้ค่ะ แล้วครับนี่ฮะยืนถ่ายเพื่อนเดียวใกล้หมดแล้วนะ
ซีฟู้ด ได้ค่ะ มีแถมนะฮะยังไม่หมดสักทีเดียวนะครับมีแถมนะยำปูม้าครับยำปูม้ายำทะเลเดือดนะ